กันอยู่ไหนวะสวัสดีจ้าท้องแตงโมรู้ยังวันนี้ประกาศผลสอบนะแหมแน่นอนคนได้ 4.00 ทุกปีอ่ะดีใจแล้วใหญ่เลยนะแล้วเกรด4เทอมนี้แม่เธอให้อะไรเป็นของขวัญล่ะiPhone 11 รุ่นใหม่นะโห iPhone 11เลยเหรอแม่แกใจดีจังอ่ะแตงโมอยากรู้ว่าเราได้เกรดเท่าไหร่ปะแกไม่ไปดูเกรดกับพวกเราเหรอไม่หรอกคนได้เกรด 4.00 ทุกปีอ่ะโห 3.5 เองน้อยมากเลยเนาะเสกสรรได้เท่าไหร่เดี๋ยวขอเสกสรรก่อนหุยเสกสรรไม่ได้เกรด4นี่ว่า 3.98 ไปบอกมันดีกว่าทำไมแกได้ 3.98 ใช่ไหม 3.98 ใช่เมื่อกี้ไปดูที่ห้องวิชาการมาใช่ไหมกันใช่ไปดูสิ iPhone 11 ฉันนี่นวลเอาไปดูหน่อยไปดูบางทีถ้าจะยอมใจเย็นๆแล้วฟังฉันสักหน่อยบางวันที่เจอกันทำให้เราต้องทะเลาะบ่อยๆไม่จริงไม่เลยเมื่อเธอจะโทรหาใคร169ไงจะรอฉันทำไมตอนนั้นเธอจะทำอะไรคนดูเพื่อนก่อนตกปลาผู้ป่วยดูมีสุดที่หรือเปล่าจอนไม่พบก็มัน669เลยดีกว่านะอีกวิธีที่จะช่วยเขาได้จะทำ CPR ช่วยเหลือเบื้องต้นที่อกด้านหน้าใช้ขวาก็ได้ทำกระดูกที่โครงให้โค้งไล่โครงขึ้นมาไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกลใจเธอวันนี้ไม่เป็นของใครหาไม่เจออยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดแค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไรก็มีเธอช่วย CPR กันiPhone 11 ชั้นโว้ย